คลอสช่วยสานฝันผมในวัยหนุ่มผมอยากมีเว็บไซต์ท่องเที่ยวเป็นของตัวเองวันนี้ผมสามารถทำได้ไวป์โค้ดง่ายๆเพียงแค่ไม่กี่นาทีเว็บไซต์เกี่ยวกับการจองโรงแรมการท่องเที่ยวทำ Affiliate โรงแรมอย่าง Agoda หรือว่าที่อื่นๆวันนี้รู้สึกว่าแบ็คกราวด์ดูแบบว่าแนวท่องเที่ยวไหมฮะซานโตรินี วันนี้ผมเองจะมาพูดเกี่ยวกับ AI ที่ช่วยในการทำพวกเว็บท่องเที่ยวแล้วกันหรือเกี่ยวกับอะไรอะท่องเที่ยวแนวจองโรงแรมไหมเท้าความก่อนว่าผมเองเนี่ยเคยคิดจะทำเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวมานานแล้วเคยทำอยู่พักหนึ่งครับบล็อกเกอร์ถ้าคุณดูในช่องผมก็จะมีเกี่ยวกับก่อนหน้านี้ที่ทำ AI ก็จะมีเรื่องของทำบล็อกแล้วก็ดึงฟีดเกี่ยวกับวิดีโอเข้ามามันก็เหนื่อยนะมีวิดีโอมาเรื่อยๆอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องมาอัปเดตเว็บไซต์เรื่อยๆผมเองก็เคยอยากทำมากสมัย10 ปีที่แล้วสมัยก่อนที่ Affiliate ดังๆพวก Amazon ทำพวก IM Internet Marketing จองโรงแรมเว็บไซต์ก็จะเป็นที่นิยมมากๆเลยยุคนี้คนอาจจะไม่ได้เข้าเยอะใช้เฉพาะจองโรงแรมใช้ก็จะมีพวกผู้ให้บริการที่เป็นแบบพาร์ทเนอร์ซึ่ง Agoda ก็เป็นเจ้าหนึ่งที่ดังๆพวก Hotel R24 Hotel to Thailand ณวันนั้นเราไม่มีความเชี่ยวชาญด้านเกี่ยวกับโปรแกรมมิ่งหรือว่าโคดดิ้งยุคนี้ AI มันสามารถทำให้เราได้มันสามารถสนองตอบทำความฝันในวัยหนุ่มได้เป็นจริงเอาข้อมูลต่างๆให้ AI เข้าไปทำเว็บไซต์ให้เราหรือเชื่อมต่อ API ดึงข้อมูลเรียลไทม์ต่างๆมาได้นะครับผมเองก็เลยลองทำดูปรากฏว่านี่ฮะ travelly.im เว็บไซต์นี้ทำเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงผมจดโดเมนไว้พร้อมเลยแล้วก็ขึ้นเป็นแบบ VPS มีแบบหน้าต่างๆนี่ฮะไม่เพียงแค่มีหน้า2หน้านะมีเข้าไปข้างในเป็นหน้าเป็นแบบ Product Page ด้วยเชียงใหม่ก็จะเป็นเชียงใหม่โฮเทลเชียงใหม่ดีต่อ SEO ด้วยมีทั้งบทความรีวิวมีทริปต่างๆโอ้โหนี่คือผลงานที่ AI Agent ช่วยเราได้คุณจะมี Claude Codex หรือว่าจะมีพวก Grok 4.5 หรืออื่นๆสามารถทำแบบนี้ได้เลยแล้วก็จะดึงข้อมูลมาให้เรามีเว็บไซต์แบบหลายๆหน้าได้เพียงแค่ไม่กี่คลิกในเวลาที่ไม่นานไม่ถึงชั่วโมงครับได้เว็บไซต์แบบนี้มาเลยผมก็เลยจะมาสรุปเป็นไอเดียคร่าวๆเนาะอาจจะไม่ได้พูดถึงลึกลงไปแบบทำแบบเรียลไทม์ให้คุณเห็นเพราะว่าผมทำมาแล้วผมเองก็จะสรุปให้คุณเห็นเพราะว่าสำคัญก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยเทคนิคเลยแค่สั่งเขา wipe code ที่เป็นที่มาของ wipe code ก็คือสั่งเขาแต่สำคัญก็คือคอนเซปต์คุณต้องการจะสั่งอะไรให้เขาทำบางทีคุณโนไอเดียไม่มีไอเดียแล้วก็สั่งเขาไม่ได้ถูกไหมครับวันนี้ผมจะมาบรีฟไอเดียให้คุณว่าคุณสามารถสั่ง wipe code เขาได้เว็บเนี้ยเราเคลมได้นะว่ามีตั้ง 60,000 ภายในแค่ไม่กี่นาที นะฮะผมเองก็ตั้งชื่อนะเนี่ยจดโดเมนนะแล้วก็มันจะมีถ้าเกิดคือทุกที่ถ้ามี API ทุกอย่างจบมันดึงเข้ามาเรียลไทม์แต่ตอนเนี้ยเราสร้างขึ้นก่อนอาจจะยังไม่มีเรียลไทม์เขียนบทความด้วยเพราะว่าอยากให้มันเติบโตก็พยายามให้มันสามารถถูกค้นเจอในการค้นหาด้วยนะครับโดยที่เรื่องราววันนี้เราจะมีพูดถึงเรื่องไอเดียเนาะจดโดเมน AI เข้ามามีส่วนในการช่วยในการสร้างโปรเจกต์นี้นะครับเว็บไซต์ส่วนมากฮะทำไม่ยากฮะหน้า2หน้าเป็นม็อกอัพเข้ามาเนาะแต่ว่าไอคอนเทนต์ข้างในสำคัญอยากให้มันแบบเห็นภาพเร็วๆก่อนเราดึงข้อมูลมาจากที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับผมเองก็เลยไปสมัครที่ตัวเขาเรียกว่า Agoda Partner หรือคุณสามารถพิมพ์คำว่า Agoda F นี่ฮะ Agoda Affiliate แล้วก็เข้าไปแล้วก็สมัครเข้าไปแล้วก็กรอกเขาจะมี API ให้เราใช้ด้วยแต่ข้อเสียของเขาคือมันอยู่มานานหลาย10 ปีแล้วมันยังไม่มีการพัฒนาเลยหน้าตาต่างๆมันก็อาจไม่ได้ดีมากแต่ว่าเราสามารถใช้ฝึกมือได้แนะนำนะว่าคุณเริ่มต้นทุกอย่างมันต้องแบบมีการลองก่อนไอ้พวกเนี้ยคุณมันลองเล่นก่อนว่าเฮ้ยมันมีหลักการเป็นยังไงใช้ยังเห็นแรงบันดาลใจเกิดขึ้นไม่ท้อใจบางทีเราไวป์โค้ดเราก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันได้แค่นี้เองเหรอมันก็ขาดแรงบันดาลใจใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วมีทรัพยากรให้คุณใช้คุณเห็นมันมีแบบนี้ปึ้งทันทีแล้วมีหน้าต่างๆกดโอ้โหมีเยอะมากๆเลยภาคภูมิใจว่าเฮ้ยเราทำแค่ไม่นานแต่มีข้อมูลแบบเยอะมหาศาลเพราะว่าเรามีข้อมูลที่เขาให้เรามาแล้วจากการที่เราสมัครเป็นพาร์ทเนอร์เขาในระบบเนี่ยฮะอย่างเข้ามาหน้าแรกก่อนเนาะแล้วก็จะมีการ verify ยังก็สามารถยืนยันโดเมนแล้วก็ verify กับเขาเพื่อได้ API
เข้ามาตอนนี้เราสามารถเอามาทำได้ก่อนนะครับตรงนี้ฮะไฟล์ข้อมูลที่พักปกติเขาจะเน้นแบบว่าคุณไปทำเทคลิงก์ไหมสร้างลิงก์เข้ามาไหมเหมือนกับที่คุณเป็นพาร์ทเนอร์กับ Shopee ใช่ไหมสร้างลิงก์เข้ามาแล้วเอาลิงก์ไปแปะอย่างนั้นคือไม่จำเป็นต้องอะไรมากครับสร้างตัวนี้ขึ้นมาแล้วให้ AI นี่ช่วยประสานงานเชื่อมต่อให้เขาก็รู้ว่าเราใช้ WordPress เยอะเนาะเขาก็มีปลั๊กอินให้ยุคนี้มันก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วครับคุณมี AI ช่วยเชื่อมต่อให้ทุกอย่างก็จบ AI สร้างให้เชื่อมต่อ API ให้ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับนี่คือข้อมูลเบื้องต้นที่เราจะมาดูด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคุณจำเป็นต้องมีไอเดียด้วยไอเดียก็คือว่าสมมติว่าคุณอยากจะสร้างเว็บไซต์ขึ้นสักอันหนึ่งตั้งชื่อสร้างแบรนด์การสร้างแบรนด์สำคัญมากเพราะว่ามันจะมีผลนำไปสู่การที่เราจะไปจดชื่อโดเมนอย่างโดเมนเนี่ยผมเองใช้ .im โดเมนอื่นๆเนี่ยสมมตินะไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเป็น .com เนี่ย .com มันจะต้องมีชื่อที่แบบไม่มีใครจดจริงๆมันถึงว่างแต่ถ้าเกิดเป็นชื่อที่แบบ my hotel อย่างเงี้ยซึ่งเป็นคำที่แบบมันไม่เหลือฮะ .com อยู่กับเรามาช้านานนะหลาย10 ปีมันมีคนจดไปแล้วครับถ้าว่างมันก็จะ make offer ให้มีคนจดไว้เพื่อเก็งกำไรแม้แต่ไอ้พวกนี้ฮะที่เป็นพวกอะไรก็ไม่รู้ฮะโดเมนต่างๆเนี่ยมันก็ยังแพงเลยโดเมน price เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ถ้ากดตรงนี้ฮะกด register เนาะมันจะเอาอันถูกสุดให้สังเกตว่าอันนี้มันจะถูกสุด99เองแต่ต่ออายุปาไป20เลยแล้วเป็นคำที่แบบไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเลยเป็นคำที่คนไม่ค่อยใช้ด้วยแต่ถ้าเป็นตัว renewal จริงๆนะฮะที่เป็นถูกๆจริงๆนะฮะก็จะมีฮะเนี่ย IM ที่ผมใช้อยู่มันราคาไม่แพงมากแล้วก็สั้นๆด้วยแล้วก็คนใช้ไม่เยอะด้วยแนะนำว่าคุณใช้ IM ก็ได้นะครับถ้าเกิดจะจด domain.com อะไรเงี้ยผมแนะนำไปที่ Cloudflare คือปกติCloudflare เนี่ยหลายคนจะใช้เขาในการพวกเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเนาะมี SSL ฟรีให้แล้วก็มีเรื่องป้องกันพวกการโจมตีแบบว่า security แล้วเขาก็มีโปรดักต์อื่นๆนะที่เกี่ยวข้องกับพวกโฮสต์มีของฟรีก็มี Worker มี KV มีโฮสต์ต่างๆและเขาก็มีการจดโดเมนด้วย .com เนี่ยราคาเพียงแค่10 เหรียญเองนะในขณะที่เนมนั้น13แพงมากเลยปีแรกปีต่อ17อันเนี้ยมันคงที่เลยก็คือ10โดเมน10เองเน็ตก็11ไว้แพงกว่าคอมด้วย org ฮะผมจดที่8เหมือนกันปีหน้าผมก็ต้องเสียเพิ่มหน่อยเพราะว่ามันชื่อ .com จดไปแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณหาชื่อ .com แล้วหรืออื่นๆเนี่ยแม้แต่ .co ฮะ30 เหรียญที่อื่น40 เหรียญไหมอันนี้ 6.5 .us ก็ถือว่าโอเคเลยเมื่อก่อนผมเคยจด .us ด้วยนะครับ6 เหรียญเองถ้าคุณคิดว่าใช้โดเมนที่แบบว่าใช้ทำงานแบบไม่ต้องอะไรมากใช้ทำซับโดเมนต่างๆจดถูกๆไว้เรื่อยๆไว้หรือจะใช้แค่ปีเดียวก็ได้แค่ปีเดียวผมเคยเจอเจ้าหนึ่งเขาขายนะโดเมน50 บาทต่อปีหน้าก็ไม่ต้องจดแล้วนะเอามาใช้งานก่อนได้นะแต่ถ้าเกิดจะสร้างแบรนด์แนะนำว่าให้จดไปเลยเพื่อสร้างแบรนด์ถ้าจะเอา .com ข้อดีคือทุกคนจำง่าย .com แต่มันต้องแลกมาด้วยชื่อที่ยาวๆนะเพราะว่าชื่อสั้นๆเนี่ยคนจดไปแล้วนะครับเราเองก็เช็คโดเมนที่ว่างแล้วก็จดโดเมนแล้วก็ผูกกับ Cloudflare ข้อดีของ Cloudflare ก็คือจดที่นี่ปั๊บคุณก็ผูกโดยตรงได้เลยผมจด .im มาก็ข้อดีของตัว name มันจะมี API ด้วยเอา API token เข้ามาแล้วก็ส่งให้กับ AI ให้ Claude เนี่ยช่วยในการประสานงานให้คุยให้ต่อให้ทุกอย่างทำได้หมดครบจบนะแล้วก็ Cloudflare มันก็มีเรื่องของ API token ด้วยนะคุณสามารถสร้าง sub domain อะไรต่างๆเนี่ยเพียงแค่ให้ Claude จัดการเชื่อมต่อให้ก็จบทำให้หมดครบจบเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อ Cloudflare แล้วหรือจะมีเจ้าอื่นๆที่เชื่อมที่มี API มี MCP คุณทำได้ทุกอย่างครบจบเลยจะให้ AI เข้ามาช่วยในการทำงานในการไว้โค้ดอันนี้สแต็กที่เราใช้มันลงตัวที่Next.js นะครับตัวนี้แล้วก็ใช้ฟอนต์เนี่ยฟอนต์สำคัญมากเลยนะถ้าฟอนต์สุดทุกอย่างมันก็สวยด้วยเราใช้ฟอนต์หลายซีดฐานข้อมูลแบบเบาๆแล้วกันนะ SQLite โดยที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ SEO AIO GEO ด้วยมันแนะนำว่า Next.js เนี่ยเหมาะสำหรับพวกทำ SEO เราเชื่อมต่อ AI กับ SSS ใช่ไหมครับให้เขาสร้างเป็นคอนเทนเนอร์ไว้แล้วก็วางตรงนี้เป็นที่เก็บข้อมูลของเราไว้แล้วก็จดโดเมนผูกไว้ทุกอย่างเขาเองก็ทำทุกอย่างให้เราได้เลยนี่คือสแต็กที่เราใช้งานเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ให้เพื่อนๆเอาไปใช้จะให้ไว้ที่คอมมูนิตี้นะครับ CSV ที่ได้มาจาก Agoda เนี่ยมันใหญ่มากเลยอันนี้เป็น zip ไฟล์นะครับนี่เขาแตกมาเห็นไหมไฟล์ 2.8 จิกคุณเองก็ให้เขากรองมาให้นะมันมีไฟล์เยอะมากๆเลยผมเน้นเริ่มต้นก่อนนะเป็นโรงแรมเป็นไทยกรองได้ 62,000 เยอะมากนะเขามีทั่วโลกเลยนะไฟล์ใหญ่มากเลยแล้วก็ให้เขามาทำเป็นฐานข้อมูลใช้157 เมกไม่น้อยนะเมื่อเรา
verify แล้วเขาเองก็จะสามารถให้เราใช้งานแบบเชื่อมต่อได้นะครับตรงนี้มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยมันอาจจะผ่านไม่ผ่านมันก็แล้วแต่เว็บไซต์ที่เราทำเนาะถ้าเกิดเราทำเสร็จปั๊บเรามีข้อมูลเราเขียนบทความเรามีต่างๆเยอะเขาก็จะให้ผ่านได้จะมีคนที่เป็นคนตรวจสอบถ้าไม่เสร็จเขาอาจจะไม่ให้เราผ่านก็ได้หน้าตาของเว็บไซต์เมื่อกี้ให้ดูคร่าวๆแล้วนะครับมันสามารถเลือกตามเมืองตามจังหวัดแล้วก็อ่านรีวิวก่อนจองมีพิมพ์ค้นหาแล้วเจอ3อันล่างเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมให้เขาเขียนขึ้นมาใหม่ผมอยากให้รู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูยูเซอร์เนี่ยเข้ามามีอะไรใช้เวลากับแพลตฟอร์มเราด้วยนานๆก็ต้องมีแบบเป็นเครื่องมือคำนวณบางอย่างให้เขาอยู่กับตรงนี้ให้ AI เนี่ยจัดการทำพวกนี้ได้เลยหน้าตาแบบนี้นะใส่ตัวเลขเข้าไปตัวนี้คำนวณไปทุกอย่างเนี่ยคุณจะเป็นต้องบอกเขาว่าต้องการจะได้ฟีเจอร์อะไรบ้างนี่คือตัวอย่างคือหลักๆเนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่เป็นโรงแรมหมดเลยมันจะมีรูปภาพให้หมดเลยเป็นรูปภาพจาก Agoda ที่เขาให้เรามาคุณสามารถมีหน้าตาแบบนี้เป็น landing page แป๊บเดียวเสร็จแล้วแบบนี้มีแผนที่ให้พร้อมนะแล้วกดจองโรงแรมสินี่มันก็จะพาไปหน้าอันนี้เลยอันนี้คือทำแบบคร่าวๆเนาะเป็น mock up มันจะให้แบบภูเก็ตแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมาเป็นอันดับ1ให้จะให้ดีฮะส่งไปด้าน landing page เลยเหมือนกับเป็นการ call to action ที่ตรงจุดเขาเห็นมาแล้วก็ซื้อเลยต่างๆไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดเราเป็นพาร์ทเนอร์กับเขาจะให้แบบ tracking เป็นแบบ affiliate link มามันจะฝังอยู่ในพวกนี้ทำให้คุณเนี่ยรับค่าคอมมิชชั่นจากการที่เขาซื้อมาผ่านทางมันจะฝังมาซึ่งเราอาจจะอ่านไม่ออกนะมันจะมีพวก UTM ต่างๆติด tagging เข้ามาอาจจะไม่เข้าใจตรงนี้แต่ว่ามัน tagging เราแล้วหน้าแรกเนี่ยสังเกตไหมผมกด refresh ปั๊บหน้าเปลี่ยนตอนแรกเนี่ยมันออกเป็นรูปฟิกไว้ที่เป็นแบบล่าสุดต้องการจะสุ่มไหมดีไซน์ได้เพื่อจะให้ไม่ดูน่าเบื่อเมื่อกี้ผมพูดเรื่องวางแผนทริปเนาะนี่คือฟังก์ชันที่บอกเมื่อกี้นะครับคำนวณงบทริปท่องเที่ยวเห็นไหมใส่พัทยาหัวหินกระบี่เชียงใหม่ไอ้พวกนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวเอาภูเก็ตสิมีกี่คืนแบบไหนประหยัดแบบหรูหรือสแตนดาร์ดใช้กี่ห้องกี่คนกี่วันแล้วก็จะมีข้อมูลบอกเราแบบมันจะคำนวณคร่าวๆค่าห้องที่เขามีในระบบแล้วก็มี call to action นี่ CTA จองโรงแรมที่ภูเก็ตทุกอย่างมันต้องจบการเล่นเครื่องมือต่างๆมันต้องจบด้วยการ call to action นำไปสู่การขายเห็นไหมวางแผนทริป1 วันก็มีแค่เดียว2 วันโอ้มีให้หมดเลยอันนี้ภาคกลางนะถ้าไปภูเก็ตบ้างซึบนี่นอนที่หาดกระตะกระดนมี5 วันด้วยเนี่ยมีแผนท่องเที่ยวให้คุณด้วยโอ้แล้วก็มีจุดหมายที่ใช่จะไปคนเดียวไปเมืองช้อปปิ้งแบบหรูมีกรุงเทพหรือภูเก็ตมันจะสุ่มให้คุณ หาที่พักอาจจะไปคู่รักจะไปทะเลไปเกาะแบบประหยัดไหมเลือกมาหัวหินสินี่คือฟังก์ชันง่ายๆก่อนทุกอย่างมันอยู่กับการบรีฟถ้าคุณต้องการจะบรีฟเขายังมีข้อมูลภาพสวยๆมีดาวประกอบมีเรตติ้งเห็นไหมเรียงกันสวยๆจะเอาแบบ4 แถว4 คอลัมน์5 คอลัมน์ตอนแรกออกมาเป็น3 คอลัมน์5 คอลัมน์เยอะไปสังเกตว่าฟอนต์เนี่ยฟอนต์สวยนะของลายให้ใช้ฟรีผมก็เอามาใช้คือถ้าเกิดฟอนต์สวยทุกอย่างแล้วก็ทุกอย่างถ้าเกิดมีรูปภาพสวยๆมันก็สวยเนี่ย Agoda เนี่ยไอพวกเว็บไซต์ใหญ่ๆก่อนถึงฟุตเตอร์มันจะมีลิงก์เข้าไปเราก็อย่าลืมทำคล้ายๆเขานี่ที่พักพัทยาที่พักภูเก็ตแล้วก็อันนี้โรงแรมเมืองการปึ๊บนี่โรงแรมเมืองการให้เปลี่ยนเป็นแบบโหมดได้นี่โหมดแบบกลางวันผมชอบแบบกลางคืนแบบดาร์กโหมดเพราะว่ามันจะไม่ต้องเปลืองไฟแล้วก็มองได้ง่ายแต่บางคนชอบแบบสว่างๆก็สามารถเปลี่ยนได้แต่อย่าลืมว่าคุณต้องเช็คด้วยว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันจะสีจมไหมอย่างสีแดงเนี่ยข้อดีคือเวลาอยู่ในที่มืดมันก็สว่างเห็นไหมอยู่ในที่แบบสว่างๆมันก็เด่นขึ้นมาก็จะได้เว็บไซต์สวยๆแบบนี้เข้ามาคุณสามารถสร้างไอเดียและต่อยอดทำมาเป็นเว็บไซต์ที่คุณอยากจะทำได้ง่ายๆโดยการแค่ไวป์โค้ดเราสามารถมีเว็บไซต์ 60,000 กว่าโรงแรมในเว็บไซต์ที่ทำเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงเขา deploy เข้าไปที่ VPS สำคัญมากคือคุณต้องมีที่เก็บก็คือ VPS ด้วยผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับที่ Hostinger นะครับตรงนี้ปุ๊บแนะนำว่าให้ใช้ VPS มันจะทำให้ง่ายกว่าเพราะว่าเราจะให้ AI ช่วยทำงานทุกอย่างแค่เชื่อมต่อ SSH AI ก็สามารถเข้าไปทำงานให้คุณได้เลยกดตรงนี้เลือกแพ็กเกจปุ๊บกดคูปอง AI CEO ใช้คูปองปุ๊บนี่เห็นไหมลดไปตั้ง600 บาทแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้มันแนะนำมาเลเซียนะเอา Play OS นะครับแล้วก็ Ubuntu ตรงนี้ยืนยันปุ๊บแล้วก็ลงทะเบียนด้วย Gmail ก็ทำการใส่ข้อมูลชำระเงินแล้วก็ดำเนินการชำระเงินเพียงแค่ IP กับรหัสผ่านเอามาให้ AI ให้ Cloud ช่วยในการเชื่อมต่อ SSH ให้แค่นี้คุณก็สามารถ deploy ขึ้นออนไลน์ให้คุณได้ทันทีเลยสามารถส่งลิงก์ไปให้เพื่อนๆหรือไปโปรโมทที่ต่างๆได้
แล้วเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนดูข้อมูลด้านล่างวิดีโอผมจะฝากลิงก์ไว้นะครับคู่มือนี้ผมเองก็จะไว้ที่คอมมูนิตี้นะครับเข้าไปสมัครไปเอาฟรีได้วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ